สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะมาชุดนี้หลายคนน่าจะพอเดาได้ว่ากำลังจะมาเล่าเรื่องอะไรนะคะแม้ว่าสีมันจะผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยแต่ว่าเราไม่ต้องเอาให้เหมือนขนาดนั้นก็ได้เนาะหรือจริงๆคนก็เดาได้อยู่แล้วเพราะว่าชื่อคลิปวิดีโอด้านล่างนะเชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะติดตามการ์ตูน Detective Conan หรือว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนันมาตั้งแต่แบบว่าดึกดำบรรพ์กันใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ใช้ระยะเวลายาวนานจริงๆในการดำเนินเรื่องมาถึงปัจจุบันนี้นะคะซึ่งขอบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าพวกเราติดตามการ์ตูนเรื่องนี้กันมาอย่างยาวนานแล้วจริงๆปีนี้นะคะเดือนมกราคม 2562 เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ 25 ปีวันที่คุโดะชินิจิตัวหดลงเป็นโคนันวันแรกค่ะโอ้โห 25 ปีแล้วนะเรียกกันว่าตามกันมาครึ่งค่อนชีวิตถ้าเป็นเด็กนี่ก็เรียนจบหางานทำไม่ใช่ first jobber แล้วนะคะและเชื่อว่าเรื่องก็จะยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เรื่องก็ยังไม่จบสาระก็ดูจะไม่มีเท่าไหร่วิวมาทำอะไรที่นี่นะคะคือจะบอกว่ามันเป็นคำเรียกร้องจากเหล่าชาว Twitter ทั้งหลายค่ะว่าช่วยรบกวนสรุปเรื่องราวของโคนันเอาเฉพาะไทม์ไลน์หลักตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยผ่านมา 25 ปีแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเอาเฉพาะเรื่องหลักเน้นๆเลยพวกคดีอะไรต่างๆไร้สาระเนี่ยเอามันออกไปให้หมดจอมโจรค้นจอมโจรคิดพวกเซอร์วิสแฟนเอาออกไปให้หมดเลยนะคะดังนั้นวันนี้วิวก็เลยจะมาสรุปไทม์ไลน์หลักของเรื่องโคนันตั้งแต่เล่มแรกมาจนถึงน่าจะช่วงเวลาเล่มใกล้ๆปัจจุบันนะคือไม่แน่ใจว่าตอนที่ทุกคนดูเนี่ยด้วยความเป็นการ์ตูนมันจะออกไปถึงเล่มไหนอะไรยังไงแล้วนะคะที่สำคัญบางตอนอาจจะมีการสปอยไปเกินจากภาษาไทยบ้างบางส่วนนะคะเพราะว่าส่วนตัววิวอ่านโคนันทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะดังนั้นมันจะปะปนกันบ้างบางส่วนคือไม่ได้ตามแบบเรียลไทม์ว่างั้นเถอะค่ะสำหรับหนังสืออ้างอิงที่ใช้วันนี้นะคะแน่นอนเลย Detective Conan นั่นเองขออนุญาตไม่ยกขึ้นมาทุกเล่มเพราะมันจะเยอะมากและอย่ากดหยุดเมื่อกี้เพื่อดูว่ามันเล่มละกี่บาทแบบซื้อมาตั้งแต่สมัยไหนโอเคนะเวิร์มาไกลแสนไกลแล้วไม่ต้องไปฝากร้านให้ทุกคนกดติดตามวิวในช่องทางต่างๆแล้วเนาะเพราะเชื่อว่ากดติดตามมันครบแล้วถ้าพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก็ไม่แน่ใจว่ามีสาระไหมนะถือว่าฝึกสรุปความแล้วกันค่ะขอแอบบอกตรงนี้ก่อนนะคะวิวจะไม่ได้ปูพื้นฐานตัวละครเยอะเนาะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะเป็นคนที่อ่านโคนันอยู่แล้วหรือว่าเคยรู้จักโคนันมาบ้างแล้วอยากจะมาทบทวนนะคะไม่น่าจะมีคนที่แบบไม่เคยอ่านเลยแล้วเข้ามานะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านเลยอาจจะงงๆนิดนึงเนาะเรื่องราวของโคนันทั้งหมดนะคะเริ่มต้นที่ยอดนักสืบม.ปลายคนนึงชื่อคุโดะชินิจิค่ะคุโดะชินิจิเป็นลูกของคนดังทั้งหมด2คนนะคะคนแรกคือคุโดะยูซากุเป็นนักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนชื่อดังนะคะส่วนคนที่2คือคุโดะยูกิโกะเป็นอดีตดาราและเจ๊แกมีความสามารถพิเศษคือการแปลงโฉมค่ะเพราะว่าเคยไปเรียนกับนักมายากลคนหนึ่งมาซึ่งจริงๆแล้วนักมายากลคนนี้มีตัวตนจริงๆคือเป็นจอมโจรคิดค่ะแต่ไม่ใช่จอมโจรคิดคนปัจจุบันที่เป็นคู่แข่งกับโคนันเนาะเป็นจอมโจรคิดที่เป็นพ่อของจอมโจรคิดคนปัจจุบันค่ะคุโดะชินิจินะคะวันหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวสวนสนุกกับโมริรันเพื่อนสาววัยเด็กนะคะแล้วปรากฏว่าไปพัวพันกับคดีหนึ่งเป็นคดีที่มีชายชุดดำกำลังลักลอบค้าของเถื่อนอยู่ปรากฏว่าด้วยความสอดรู้สอดเห็นของคุโดะชินิจินะคะก็เลยตามไปถ่ายรูปแชะอยู่ระหว่างนั้นค่ะปรากฏว่าชายชุดดำอีกคนนึงโผล่มาตีหัวเป้งเข้าไปนะคะก็แน่นอนไปยุ่งเรื่องเขาอะชายชุดดำทั้ง2คนเนี่ยนะคะเป็นสมาชิกขององค์กรหนึ่งเป็นองค์กรลึกลับชื่อว่าองค์กรชายชุดดำก็ make sense ดีนะซึ่งทุกคนนะคะไม่มีใครใช้ชื่อจริงจะใช้โค้ดเนมเป็นชื่อเล่ากันชายคนแรกที่คุโดะชินิจิไปเจอเนี่ยใช้โค้ดเนมว่าวอดก้าส่วนคนที่2ที่มาตีหัวชินิจิเนี่ยชื่อว่ายีนค่ะซึ่งยีนเนี่ยนะดันพกยาชนิดหนึ่งอยู่กับตัวเป็นยาที่อยู่ในการทดลองยาตัวนี้จริงๆแล้วมีฤทธิ์คือกินเข้าไปแล้วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายจะย่อยสลายตัวเองดังนั้นยีนเข้าใจว่าถ้าจับยัดปากชินิจิปุ๊บชินิจิจะตัวสลายหายไปเลยนะคะยีนก็เลยเอายาชนิดนี้ยัดปากชินิจิเข้าไปปึ๊บแต่ปรากฏว่าเรื่องมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะหลังจากที่ชายชุดดำ2คนจากไปร่างกายของชินิจิกลับหดเล็กลงนะคะกลายเป็นเด็กคนหนึ่งทำให้ชินิจิเนี่ยจะต้องปลอมตัวเองเพราะว่ากลัวว่าองค์กรชุดดำจะมารู้ว่าตัวเองยังไม่ตายนะคะก็เลยปลอมตัวเองค่ะเป็นเด็กชื่อว่าเอโดงาวะโคนันแล้วก็แฝงตัวไปอยู่ในบ้านของโมริรันเพื่อนสาวที่มาเที่ยวด้วยกันนี่แหละค่ะซึ่งถามว่าทำไมต้องไปอยู่บ้านนั้นนะคะเพราะว่าโมริรันเนี่ยอาศัยอยู่กับพ่อชื่อโมริโคโงโร่ค่ะโมริโคโงโร่เนี่ยเป็นนักสืบดังนั้นการไปอยู่ในสำนักงานนักสืบจะมีโอกาสได้สืบคดีต่างๆมากมายโคนันก็แฝงตัวไปอยู่ในบ้านนี้นะคะสืบคดีต่างๆมากมายแล้วก็เข้าเรียนประถมไปด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นคือมีนักเรียนคนใหม่ย้ายเข้ามานักเรียนคนนี้ชื่อว่าไฮบาระไอท่าทางดูแปลกๆนิดนึงต้องแปลกแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเจ๊แกเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรชุดดำค่ะใช้โค้ดเนมว่าเชอรี่แต่ว่าเจ๊แกทรยศองค์กรทำให้กำลังจะโดนองค์กรเนี่ยฆ่าเจ๊แกก็เลยตัดสินใจหยิบยาอะโพท็อกซิน4869ซึ่งตัวเองเป็นคนพัฒนายาตัวเดียวที่ชินิจิกินเข้าไปเนี่ยแหละค่ะยัดปากตัวเองกะว่าจะฆ่าตัวตายปรากฏว่า
นอกจากจะไม่ตายแล้วตัวหดกลายเป็นเด็กนะคะเจ๊แกไม่รู้จะไปไหนก็เลยหนีมาหาโคนันนี่แหละค่ะเพราะคิดว่าถ้าสมมติว่าความลับฉันเปิดเผยว่าฉันหดเป็นเด็กทุกคนก็รู้เหมือนกันแหละว่าแกหดเป็นเด็กทำนองนั้นค่ะส่วนสาเหตุที่คุณเชอรี่เนี่ยทรยศองค์กรเนี่ยนะคะเพราะว่าเจ๊แกมีพี่สาวอยู่คนนึงค่ะพี่สาวของเจ๊แกเนี่ยเป็นสมาชิกระดับล่างขององค์กรชายชุดดำซึ่งต้องการจะถอนตัวจากองค์กรและต้องการจะเอาน้องสาวถอนตัวมาด้วยดังนั้นองค์กรก็เลยยื่นข้อเสนอว่าให้ไปปล้นธนาคารถ้าปล้นธนาคารมาได้เนี่ยนะเอาเงินมาให้องค์กรเดี๋ยวจะปล่อยทั้งคู่ออกไปแต่ปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยโดนทรยศนะคะแล้วก็ตายจากไปทำให้น้องสาวเนี่ยประท้วงสุดท้ายก็เลยจะโดนฆ่าแล้วก็ต้องมาหดเป็นร่างเด็กมาอาศัยอยู่กับดร.อากาศะนะคะนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องเพื่อนบ้านของคุโดชินิจินั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากนั้นเรื่องราวของคนนั้นก็จะต้องเริ่มพัวพันกับองค์กรชุดดำมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไฮบาระเนี่ยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับองค์กรชุดดำใช่ไหมในฐานะคนในก็มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเช่นคนนั้นเนี่ยตามยีนกับวอดก้าไปจนถึงโรงแรมนึงก็พอจะรู้ว่าองค์กรชุดดำเนี่ยมีการเล่นการเมืองกันด้วยมีการไล่สังหารสสต่างๆและระหว่างทางนั้นนะคะก็ได้ความรู้โดยบังเอิญใหม่ข้อหนึ่งคือถ้าคนที่ตัวหดเป็นเด็กเนี่ยนะคะกินเหล้าขาวจีนเข้าไปจะสามารถกลับเป็นผู้ใหญ่ได้1ครั้งด้วยกันแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะร่างกายจะต่อต้านขึ้นมาแล้วก็ทำให้ไม่สามารถกลับเป็นผู้ใหญ่ด้วยยาตัวเดิมได้อีกค่ะระหว่างนั้นก็มีตัวละครชุดดำโผล่มามากมายเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคริสวินยาร์นะคะซึ่งเป็นดาราฮอลลีวูดค่ะก็พบว่าเป็นหนึ่งในองค์กรชุดดำเหมือนกันและใช้โค้ดเนมว่าเบลมอสนั่นเองนะคะซึ่งปัญหาของตัวละครนี้นะคะคือคริสวินยาร์เนี่ยมีแม่ชื่อว่าชารอนวินยาร์บังเอิญว่าชารอนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุโดยุกิโกะแม่ของชินิจิค่ะแต่หลังจากเรื่องราวผ่านไปสักพักหนึ่งแน่นอนว่าทั้งคริสและชารอนเนี่ยนะคะมีความสามารถในการแปลงโฉมเหมือนแม่ของโคนันเป๊ะเลยเพราะว่าเรียนมาจากสำนักเดียวกันค่ะแต่ว่าเรื่องราวดำเนินต่อไปแป๊บหนึ่งปรากฏว่ามันเริ่มวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพอคนไปพิสูจน์นู่นนี่นั่นปรากฏว่าชารอนวินยาร์กับคริสวินยาร์ดันเป็นคนเดียวกันแล้วทำไมชารอนซึ่งเป็นรุ่นแม่ของโคนันเนี่ยถึงยังแบบดูสาวดูเป็นคริสวินยาร์ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเรื่องราวทั้งหมดก็วุ่นวายขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่ามีอีกหนึ่งองค์กรเข้ามายุ่งด้วยนั่นคือ FBI นั่นเองอยู่ดีๆคนนั้นก็แอบรู้มานะคะว่า FBI ตอนนี้กำลังเข้ามาสืบเรื่ององค์กรชุดดำอยู่ในญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะซึ่งสมาชิก FBI มากมายที่เข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นในตอนนี้นะคะได้แก่โจดี้สตาร์ลิงคาร์เมลแล้วก็เจมส์แบล็กนะคะซึ่งจะโผล่มาตามคดีต่างๆมากมายและในตอนหลังเนี่ยทั้งหมดนี้มาเป็นพันธมิตรของโคนันค่ะก็คือเวลาโคนันอยากสืบอะไรเรื่องชุดดำก็ใช้ FBI ช่วยได้นะและที่สำคัญนะคะเรื่องราวจะเริ่มวุ่นวายขึ้นไปอีกเพราะว่ามีสมาชิก FBI 1 คนซึ่งเป็นตัวละครสำคัญเกิดขึ้นมาค่ะนั่นก็คืออากาอิชูอิจินั่นเองอากาอิชูอิจิเนี่ยนะคะเป็นสมาชิก FBI ค่ะซึ่งเคยปลอมตัวเข้าไปสังกัดอยู่ในองค์กรชุดดำคือปลอมตัวเข้าไปเนียนเป็นสปายว่างั้นเถอะแล้วก็ได้โค้ดเนมมาว่าไรนะคะตัวละครนี้วุ่นวายมากจริงๆค่ะเพราะว่าเกี่ยวพันกับแทบทุกเรื่องในเรื่องเลยคือนอกจากจะเคยปลอมตัวเข้าไปเป็นสมาชิกองค์กรชุดดำแล้วนะไม่ได้ปลอมตัวเข้าไปธรรมดาแต่ว่าดันไปตีซีกับพี่สาวของไฮบาระจำได้ใช่ไหมคะคนที่โดนฆ่าตายไปนั่นแหละไปตีซีเพื่อที่จะเข้าไปสนิทกับไฮบาระนั่นเองคืออยากเข้าองค์กรชุดดำเข้าไปชั้นสูงก็ต้องทำแบบนี้ดังนั้นนะคะอาคาอิเคยเป็นแฟนเก่าของพี่สาวไฮบาระค่ะแต่ว่าด้วยความผิดพลาดบางอย่างในอดีตนะคะตัวตนของอากาอิก็เลยโดนเปิดเผยค่ะก็เลยไม่สามารถกลับเข้าไปในองค์กรชุดดำได้อีกแต่ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่องค์กรชุดดำกลัวมากนะคะตั้งชื่อเล่นให้ว่าซิลเวอร์บุลเลตเพราะคิดว่าเป็นตัวละครที่แบบจะทำให้องค์กรชุดดำทั้งหมดเนี่ยล่มสลายได้เลยทีเดียวนะด้วยความเก่งค่ะหลังจากเรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆนะคะก็ปรากฏว่าเรื่องจะวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆมีคนรู้ตัวตนของโคนันว่าเป็นชินิจิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นฮัตโตริเฮจินักสืบม.ปลายอีกคนนึงหรือว่าแม้แต่เบลมอสเองก็รู้ตัวนะคะว่าโคนันคือคุโดชินิจิแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทั้งที่สังกัดองค์กรชุดดำเนี่ยเบลมอสกลับไม่เปิดปากบอกเลยแล้วก็แอบคิดว่าของที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาเหลืออยู่2อย่างด้วยกันก็คือโมริรันกับคุโดชินิจินั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่าคดีหนึ่งในนิวยอร์กนะคะซึ่งทั้ง2คนนี้เคยช่วยชีวิตเบลมอสซึ่งปลอมตัวเป็นฆาตกรโรคจิตไว้อยู่ค่ะปรากฏว่าระหว่างนั้นค่ะเรื่องก็วุ่นวายขึ้นมาอีกเพราะมีอีกหนึ่งองค์กรที่เข้ามายุ่งด้วยค่ะนั่นก็คือ CIA นั่นเองปรากฏว่าโมรินะคะมีโอกาสได้เข้าไปสืบคดีนึงค่ะเกี่ยวกับนักข่าวชื่อว่ามิซึนะเรนะนะคะและคดีที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็หลีดไปสู่เรื่องยิ่งใหญ่อีกเรื่องนึงในเรื่องโคนันค่ะคือคุณเรนะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสมาชิกขององค์กรชุดดำค่ะใช้โค้ดเนมว่าคีนะคะทำให้โคนันเนี่ยจะต้องติดตามเข้าไปพัวพันมากมายและปรากฏว่าระหว่างที่เข้าไปไล่ตามกดดันต่างๆคุณเรนะเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุหัวฟาดพื้นปึ้งเข้าไปค่ะทำให้ฝั่งตำรวจญี่ปุ่นและ FBI นะคะได้ตัวคุณเรนะเอาไว้ตอนแรกก็จะสืบสาวต่างๆค่ะปรากฏว่าความจริงเฉลยอีกรอบเรนะไม่ใช่สมาชิกองค์กรชุดดำธรรมดาค่ะแต่เรนะเป็นสายลับ CIA อีกหนึ่งองค์กรจากอเมริกานะคะซึ่งเข้ามาสืบเรื่องชายชุดดำพอดีและตัวเรนะเองนี่ก็มีพล็อตของตัวเองเหมือนกันนะว่ามีพ่อเป็น CIA เคยมาสืบเรื่ององค์กรชุดดำเหมือนกันเข้าไปด้วยกันทั้งคู่แล้วพ่อเนี่ยความลับแตกเรนะก็เลยแกล้งฆ่าพ่อทั้งที่จริงๆแล้วพ่อฆ่าตัวตายอะไรทำนองนี้ทำให้คนในองค์กรเนี่ยเชื่อว่าคีเนี่ยน่าเชื่อถือจริงๆเราก็มีเรื่องของน้องชายของเรนะซึ่งมาตามหาตัวเรนะว่าแบบหายไปไหนเป็นพี่สาวอะไรอย่างนี้เพราะว่าทางบ้านอยากกันออกไปจากเรื่องชายชุดดำอีกนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเพราะมันจบไปแล้วนะคะไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ค่ะอย่างไรก็
ก็ตามคีเนี่ยยังเป็นตัวละครสำคัญของเรานะคะเพราะมันไปเกี่ยวพันกับอากาอิชูอิจิของเรานั่นเองคือวันหนึ่งนะคะองค์กรชุดดำเกิดรู้สึกว่าคีอาจจะไว้ใจไม่ได้ก็ได้นะดังนั้นก็เลยให้พิสูจน์ตัวเองด้วยการเอาปืนไปยิงอากาอิชูอิจิเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้โคกับ FBI จริงๆนะทั้ง2ฝ่ายก็เลยวางแผนร่วมกันนะคะตลบหลังชายชุดดำแกล้งให้อากาอิเนี่ยตายจากไปค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตายปลอมตัวมาเป็นนักศึกษานะคะไปอาศัยอยู่ที่บ้านของคุโดชินิจิค่ะฝั่งคีเนี่ยก็อยู่ในองค์กรไปเรื่อยๆแล้วก็ส่งข่าวสำคัญออกมานะคะว่ากำลังจะมีตัวละครใหม่ออกมาแล้วจ้าชื่อว่าตัวละครเบอร์เบิร์นนั่นเองเบอร์เบิร์นนี่เป็นสมาชิกองค์กรชั้นสูงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่อยู่สูงขึ้นไปในองค์กรถือว่าเป็นมือขวาของท่านผู้นั้นผู้เป็นที่สุดขององค์กรชายชุดดำเนี่ยมือขวาของเขาเนี่ยชื่อว่ารัมค่ะมีคนใต้สังกัดคือเบอร์เบิร์นเนอะซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เรางงวุ่นวายกันมานานนะคะว่าเบอร์เบิร์นคนที่จะแฝงตัวเข้ามาอยู่ใกล้ทุกคนเนี่ยคือใครก็เรื่องก็เฉลยออกมานะคะว่าเขาคือโทรุอามูโร่พนักงานเสิร์ฟที่อยู่ในร้านปัวโรซึ่งเป็นร้านอาหารใต้สำนักงานนักสืบของโมริโคโมโร่เลยค่ะเรียกได้ว่าอยู่กันใต้จมูกเลยทีเดียวนะซึ่งแน่นอนนะคะว่าโทรุอามูโร่เนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเบอร์เบิร์นแต่เบอร์เบิร์นก็ไม่ใช่องค์กรชุดดำเหมือนกันค่ะเบอร์เบิร์นเป็นสปายเหมือนกันองค์กรชุดดำนี่เต็มไปด้วยสปายนะไม่รู้ว่ามีสมาชิกจริงอยู่กี่คนด้วยกันนะคะเบอร์เบิร์นนะคะจริงๆแล้วชื่อว่าฟูริยะเรซึ่งเรเนี่ยแปลว่าเลข0แบบญี่ปุ่นเนาะดังนั้นสามารถเรียกอีกชื่อนึงได้ว่าเซโร่ค่ะจริงๆแล้วเขาเป็นตำรวจลับของญี่ปุ่นคือเป็นองค์กรลับองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจแบบตำรวจสายสืบทำนองนั้นค่ะแฝงตัวเข้าไปในองค์กรชุดดำเหมือนกันแล้วก็มีปมปัญหาหนึ่งคือเกลียดอากาอิชูอิจิมากๆสาเหตุเพราะว่าตอนที่ทั้ง2คนเข้าไปอยู่ในองค์กรชุดดำเนี่ยเคยไปทำภารกิจร่วมกันและมีเพื่อนของเบอร์เบิร์นไปด้วยอีกคนนึงค่ะใช้โค้ดเนมว่าสกอตปรากฏว่าสกอตเนี่ยสนิทกับเบอร์เบิร์นมากๆแล้วสกอตความแตกสกอตเข้าใจว่าตัวเองอะความแตกแล้วว่าเป็นตำรวจแต่ความแตกดันไปแตกใส่อากาอิชูอิจิดังนั้นอากาอิก็เลยกำลังกระซิบกระซาบบอกกันอยู่ประมาณว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องฆ่าตัวตายฉันเป็นตำรวจเหมือนกันอะไรทำนองนี้ปรากฏว่าขณะกำลังกระซิบกันอยู่เบอร์เบิร์นเดินขึ้นบันไดมาพอดีค่ะสกอตได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาเข้าใจว่าเป็นสมาชิกองค์กรคนอื่นกลัวว่าความจะแตกก็เลยฆ่าตัวตายซึ่งอากาอิก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าสกอตฆ่าตัวตายคนก็ต้องสงสัยว่าฆ่าตัวตายทำไมแล้วฉันก็จะต้องเปิดเผยเหมือนกันก็เลยเนียนแกล้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าสกอตทิ้งทำให้อามูโร่หรือว่าเบอร์เบิร์นเกลียดอากาอิมากๆตั้งแต่สมัยนั้นค่ะเบอร์เบิร์นนี่ก็เป็นตัวละครสำคัญอีกตัวนึงนะคะซึ่งเข้ามาแล้วก็พยายามจะมาช่วย FBI บ้างช่วยคนนั้นบ้างแต่ไม่ได้ช่วยเต็มที่เพราะรู้สึกว่านี่เป็นญี่ปุ่นของฉันมันจะต้องเป็นหน้าที่ฉันสิที่จะต้องเป็นคนจับชายชุดดำไม่ใช่ FBI ค่ะอย่างไรก็ดีเราขอ move กลับไปที่ครอบครัวของอากาอิซึ่งยังไม่จบเป็นตัวละครสำคัญจริงๆเห็นได้ชัดว่าเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะคืออากาอิเนี่ยหลังจากที่เราเห็นไปแล้วว่ามีความสัมพันธ์กับพี่สาวของไฮบาระมีความสัมพันธ์กับไฮบาระจริงๆแล้วตัวครอบครัวอากาอิเองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับชายชุดดำอย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าบ้านอากาอิเนี่ยนะคะมีพ่อมีแม่ก็มีพ่อมีแม่เป็นเรื่องปกติคือพ่อของอากาอิเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างและเมื่อนานแสนนานมาแล้วนะคะพ่อของอากาอิเคยไปสืบคดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีตายปริศนาของคน2คนค่ะคนแรกคือนักเล่นหมากรุกญี่ปุ่นซึ่งเก่งมากๆและคนที่2คือผู้หญิงแก่คนนึงซึ่งเป็นคนคอยให้ข้อมูล FBI กับ CIA ว่าด้วยเรื่องชายชุดดำนะคะปรากฏว่าไปสืบคดีนี้ปุ๊บพ่อกลับมาบอกคำเดียวเลยว่าฉันจะหายตัวไปตั้งแต่นี้เพราะฉันไปยุ่งกับคนที่อันตรายมากๆขอให้พวกเธอลืมฉันไปเถอะฉันไม่มีตัวตนแล้วพ่อก็หายตัวไปเลยทิ้งให้แม่เลี้ยงลูกๆนะคะซึ่งบ้านนี้มีลูกทั้งหมด3คนด้วยกันค่ะคนโตคืออากาอิชูอิจิซึ่งตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่อเมริกาส่วนพี่ชายคนกลางเนี่ยนะคะเป็นนักเล่นหมากรุกญี่ปุ่นอีกคนนึงซึ่งเก่งมากๆและจริงๆแล้วสนิทกับนักเล่นหมากรุกญี่ปุ่นคนที่ตายไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นไอดอลว่าอย่างนั้นเถอะส่วนอีกคนนึงที่เหลืออยู่นะคะชื่อว่าเซระตอนนี้เข้ามาเรียนอยู่ในชั้นเรียนของโมริรันแฟนสาวของชินิจินั่นเองและเรื่องมันก็แสดงมาประมาณว่าบ้านนี้เคยเจอกับชินิจิสมัยเด็กๆด้วยนะคะที่สำคัญเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีเด็กคนนึงอาศัยอยู่กับเซระค่ะเป็นเด็กม.ต้นและเด็กคนนั้นก็คือแม่ของเซระนั่นเองแปลกใจไหมแม่เป็นเด็กม.ต้นสาเหตุเพราะว่าคุณแมรี่เซระเนี่ยแม่ของเซระเนี่ยนะคะเป็นชาวอังกฤษบังเอิญว่าแน่นอนว่าผัวหายก็ต้องไปตามผัวนะคะวันหนึ่งพาเซระกระเตงไปที่ลอนดอนค่ะแล้วก็ทิ้งเซระไว้ในโรงแรมบอกว่าจะไปสืบเรื่องผัวจ้าปรากฏว่ากลับมาตัวหดกลายเป็นเด็กค่ะเดาว่าน่าจะไปรับยาโพท็อกซิน4869มาเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าไปรับมาได้ยังไงแล้วอะไรยังไงนะคะซึ่งตอนนี้มันจะเป็นตอนที่กำลังดูเชิงกันอยู่คือฝั่งเซระเนี่ยก็เดาได้กำลังพยายามจี้คนนั้นอยู่ว่าคนนั้นคือชินิจิใช่ไหมเพราะรู้ว่ามันมียาที่ทำให้ตัวหดเป็นเด็กส่วนฝั่งคนนั้นเนี่ยก็พยายามจี้เซระว่าแบบเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะคะซึ่งคดีที่พ่อของเซระและพ่อของอากาอิไปสืบเนี่ยก็ยังไม่ได้คลี่คลายอะไรเลยซะทีเดียวนะแต่ว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยบ่งบอกไปถึงคนทั้งหมด2คนด้วยกันคนแรกเป็นบริการดธรรมดาสามัญทั่วไปไม่ได้สำคัญอะไรและคนที่2ดันเป็นโค้ดเนมที่ชื่อว่ารัมมือขวาของท่านผู้นั้นที่เป็นที่สุดขององค์กรชุดดำนั่นเองค่ะซึ่งเบาะแสนะคะกำลังบอกว่าคนที่ชื่อรัมเนี่ยมีปัญหาด้านสายตา
าคือตาไม่ดีข้างหนึ่งแต่เรายังไม่รู้ว่ารำเป็นใครนะคะตอนนี้มีคนที่น่าสงสัยอยู่ในเรื่องทั้งหมด3คนด้วยกันคนแรกเป็นครูประถมคนใหม่ซึ่งเข้ามาสอนที่ชั้นเรียนของโคนันแกล้งทำเป็นว่าตาดี2ข้างแต่ว่าจริงๆแล้วตาด้านหนึ่งมองไม่เห็นนะคะแล้วก็มีทักษะการต่อสู้ที่สูงมากส่วนคนที่2นะคะเป็นพนักงานขายซูชิซึ่งแบบว่าปิดตาข้างนึงตลอดเวลาแล้วก็เนียนมาเป็นลูกศิษย์ของโมริโคโงโร่อยู่ค่ะและคนที่3คือตำรวจคนใหม่เป็นตำรวจที่แบบยศใหญ่มากในกรมตำรวจญี่ปุ่นนะคะคนนี้ตาเสียไปด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะเรายังไม่รู้ว่าใครคือรำนะคะแต่เรารู้แล้วว่าท่านผู้นั้นซึ่งเป็นที่สุดขององค์กรชุดดำคือใครค่ะคนนั้นคือคาราซุมะเรนยะนั่นเองฟังชื่อแล้วทุกคนอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าใครเคยอ่านโคนันจำเล่มแรกๆเลยได้ไหมคะที่มีคดีที่จอมโจรคิดออกครั้งแรกๆเลยที่มีการเชิญนักสืบมาที่คฤหาสน์หลังใหญ่เบิ่มเยอะมากแล้วบอกว่าให้หาทรัพย์สมบัติแล้วสุดท้ายคฤหาสน์แบบลอกออกมาเป็นทองทั้งหลังนั่นแหละค่ะเจ้าของคฤหาสน์นั้นชื่อว่าคาราซุมะเรนยะเป็นผู้ชายที่ชอบอีกามากเห็นได้ชัดว่าในคฤหาสน์หลังนั้นเนี่ยฝังรูปอีกาไว้ต่างๆนานามากมายเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชายคนนี้ค่ะนอกจากรู้ว่าเป็นคนที่ทรงอิทธิพลมากๆในการเมืองญี่ปุ่นเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆนะคะเพราะว่ามีตังค์เยอะมากดูแค่คฤหาสน์ที่ไปนี่ก็เป็นแค่คฤหาสน์พักร้อนนะก็ใหญ่ขนาดนั้นแล้วและเป็นคนที่เชื่อกันว่าตายตอนอายุ100 ปีคือแก่มากนะคะแล้วก็หายไปประมาณสัก20 ปีก่อนที่เรื่องทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นขึ้นค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับโคนันตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะโอ้เป็นไงบ้างคะคลิปนี้ยาวนานมากจริงๆยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยแอบบอกว่าเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์ในตอนจบนะคะดูให้จบคลิปก่อนเนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวซึ่งพูดจนแบบจะขาดอากาศหายใจแล้วตอนนี้เร็วมากนะคะแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันมาช่วยกันวิเคราะห์มาช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างค่ะว่าวิวพลาดประเด็นอะไรไหนไปบ้างเพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอันนี้แอบวิเคราะห์เองนะคะไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่รู้สึกว่าองค์กรชุดดำเนี่ยมันจะต้องมีความคิดที่จะแบบผลิตยาลดอายุเพื่อไอ้คุณเรนยะนี่แน่ๆเลยคือคุณแบบว่าคุณท่านผู้นั้นเนี่ยน่าจะแก่มากแล้วแบบว่ารวยมากมีอำนาจมากแล้วแบบฉันไม่ยอมตายฉันจะอยู่ตลอดไปนะคะดังนั้นก็เลยผลิตไอ้ยาอะโคท็อกซินขึ้นมานี่แหละเดาว่าเอามากินให้เด็กลงและเดาว่าเบลมอสน่าจะกินเข้าไปใช่ป่ะจากชารอนมาถึงเบลมอสก็เลยยังเด็กอยู่ทำนองนั้นเผลอๆนะท่านผู้นั้นยังไม่ตายแล้วกินยาไปแล้วเด็กอยู่แล้วเป็นตัวละครสำคัญสักตัวที่ยังอาศัยอยู่ในเรื่องปัจจุบันนี้เราต้องรอดูกันต่อไปค่ะทำไมวิวถึงคิดว่าองค์กรนี้สนใจเรื่องยาลดอายุใช่ปะเพราะว่ามีหลายช็อตมากที่ตัวละครสำคัญต่างๆโดยเฉพาะไฮบาระเนี่ยชอบพูดเรื่องการแบบลดอายุการอยู่เป็นอมตะการอยู่เป็นนิรันดร์และถ้าใครจำตอนสุสานนางเงือกอะไรสักอย่างได้ที่แบบว่าเป็นเกาะนางเงือกอะที่เขาเชื่อกันว่าใครได้ลูกศรของนางเงือกไปแล้วจะอยู่เป็นนิรันดร์จะแบบว่าเป็นอมตะอะไรเงี้ยมันมีชื่อของมิยาโนะชิโฮซึ่งเป็นชื่อจริงๆของไฮบาระว่าเข้าไปศึกษาดูงานที่เกาะนี้ด้วยนะคะดังนั้นเป็นไปได้ว่าองค์กรชุดดำกำลังพยายามไล่ล่าหาความอมตะอยู่ค่ะคลิปนี้ยาวจริงๆเนาะโอเควันนี้พอเท่านี้ก่อนละกันค่ะใครมีทฤษฎีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ